นะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มช่วงของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับช่วงของการถกเถียงนะครับ so I think it's time to start the discussion session on what AEC learned from Eurozone and the case of Greece นะครับ but anyway I would like to say that your presentation is perhaps the best so far done by the foundation, and please give a big hand to Mr. Hoffman for a very insightful presentation on the prospect of energy transition or the concept of social market economy. Thank you very much. Let us start by short introduction on Mr. Visnu Cholikun. Mr. Visnu Cholikun is editor of stock ข่าวหุ้นใช่ไหมครับข่าวหุ้น newspaper that I read almost every day. Perhaps the best stock market newspaper in this country. And then we have Mr. Hoffman that you know him. So let Mr. Visnu present his view after listening to the presentation. What do you think in terms of economics? What do you think in the possibility of that energy transition in terms of macroeconomics or even in terms of business cycle in Thailand? Is it possible or is it just a concept that may not be possible in this country? ก็สวัสดีครับก็ผู้ภาษาไทยนะครับก็ประเด็นที่น่าสนใจอย่างที่คุณฮอฟแมนพูดมาเมื่อเซสชันแรกนะครับก็ถือว่ามีประเด็นที่ผมพอจะจับได้น่าสนใจคือทางเยอรมันเนี่ยนะครับที่เขามีสิ่งที่เรียกว่า political view ที่ชัดเจนนะครับ political view ที่ชัดเจนคือ social market economy เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นของเฉพาะพรรค CDU อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็นกลายเป็นวาระแห่งชาติของประเทศไปเลยคือแล้วก็ที่น่าสนใจคือว่าpolitical view เนี่ยนะครับมันมีผสมผสานอยู่2ส่วนคือส่วนที่1เนี่ยนะครับคือความสัมพันธ์กับประเทศสมาชิกยูโรโซนนะครับก็คือประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปนะครับอันที่2คือการสร้างความแข็งแกร่งจากภายในประเทศนะครับคือ2อันเนี่ยผมคิดว่าเยอรมันนี่มีประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะในการที่จะสร้าง political view นะครับเพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะผ่านประสบการณ์จากการที่แบ่งแยกประเทศออกเป็น2ประเทศแล้วก็ล่มสลายจากสงครามโลก2ครั้งแล้วก็ผ่านการแยกประเทศออกเป็น2ประเทศแล้วก็มารวมกันนะครับแต่ที่รวมกันนี่ใครที่เคยไปเยอรมันช่วงที่รวมประเทศจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีความทรุดโทรมอย่างรุนแรงกับอัตราการบ้างงานที่คุณฮอฟแมนพูดเนี่ยนะครับเห็นได้ชัดเลยโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งตะวันออกนี่เรียกว่าคนตกงานเต็มไปหมดเลยนะครับเรียกว่าซึ่งในสังคมไทยสมัยก่อนเนี่ยเราแทบไม่เคยเจอเลยแบบนี้นะครับถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่เจออยู่นะครับคือคนไทยจะตกงานเยอะๆนี่เพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าขณะนี้เศรษฐกิจเราไม่ดีมากๆนะครับแต่ว่าคนไทยเราเนี่ยตกงาน 0.5% เองนะครับถือว่าต่ำที่สุดแห่งหนึ่งของโลกณปัจจุบันนี้เพราะว่าเราแรงงานส่วนหนึ่งที่เรามีตัวประกันคือแรงงานพม่าเขมรแล้วก็ลาวนะครับมาเป็นตัวประกันไว้อยู่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าบทเรียนจากความเจ็บปวดของเยอรมันในอดีตเนี่ยนะครับได้กลายมาเป็น political view ที่ดีอันนี้ผมคิดว่าเราจะเห็นได้จากว่าการที่พอมีเรื่องที่พลังงานยกตัวอย่างที่ง่ายชัดที่สุดคือเรื่องพลังงานเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าเขา move เร็วมากนะครับ move โดยยอมที่เห็นว่าการที่ยอมใช้ renewable เนี่ยคนจะพูดกันง่ายนะครับ renewable เนี่ยมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วก็ protection สิ่งแวดล้อมอะไรดีเนี่ยนะครับแต่ประเด็นปัญหาคือมันแพงมากนะครับธุรกิจrenewable energy อยู่ไม่ได้เลยนะครับถ้าหากว่าไม่มี subsidy จากรัฐบาลนะครับไม่มี subsidize จากรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะแรกเริ่มต้นเนี่ยแต่จะว่าเริ่มต้นจะดีเมื่อจะรัฐบาลจะไม่ต้อง subsidize ก็ต่อเมื่อ
มันมี economy of scale ใหญ่พอนะครับผมคิดว่าผมไม่ทราบเท่าไหร่นะครับอันที่เช่นบอกว่าถ้าขณะนี้ที่เยอรมันมีประมาณ20กว่า%แล้วผมคิดว่าถ้าได้ประมาณสัก35หรือ45เนี่ยการ subsidize เนี่ยนะน่าจะลดลงอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า economy of scale พอใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าระยะนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าผมไปเยอรมันมาเพิ่งไปเมื่อมาเดือนมีนาคมเยอรมันเองชนที่จ่ายเงินเนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับว่าแพงมากๆนะราคาไฟฟ้าของเยอรมันนี่แพงมากๆนะครับแพงที่สุดบางทีก็เห็นบิลค่าไฟฟ้ามาเนี่ยตกใจเลยนะครับเพราะว่ามันแพงมากๆแล้วก็รู้สึกว่าทำไมถึงแพงและทนได้นะครับประเด็นปัญหาก็ทำไมถึงแพงและทนได้เขาบอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเพราะว่ายังดีกว่าซื้อน้ำมันจากอาหรับนะครับเพราะอาหรับหรือก็พึ่งแก๊สจากรัสเซียเพราะว่าถ้าวันไหนรัสเซียตัดท่อแก๊สนะรัสเซียที่ไม่พอใจอะไรก็ตัดท่อแก๊สอย่างเช่นเจอมาในกรณีของยูเครนอย่างนี้นะครับไม่พอใจก็ตัดท่อแก๊สก็ทำให้ประเภทไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับโรงงานก็ต้องหยุดผลิตอันที่สองคือเขาตัดสินใจที่ฝรั่งเศสยังไม่ยอมตามเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้นิวเคลียร์เยอะมากใช้นิวเคลียร์ถึง 70% หรือประมาณ 80% ด้วยซ้ำฝรั่งเศสนี่เขาบอกว่าคนฝรั่งเศสก็แปลกคนฝรั่งเศสเนี่ยไม่ชอบไม่เกลียดนิวเคลียร์นะครับเพราะเขามองเห็นว่าเขามีการทำ collective view มาในฝรั่งเศสสมัยก่อนก็มองเห็นว่าระหว่างการที่พึ่งน้ำมันฝรั่งเศสที่ไม่มีพลังงานในประเทศน้อยมีพลังงานแหล่งพลังงานในประเทศน้อยมากถ่านหินก็มีน้อยอย่างอื่นก็มีน้อยแทบไม่มีอะไรเลยดีกว่านะครับแล้วบริษัทในฝรั่งเศสที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือโตทาลเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ผลิตน้ำมันขายฝรั่งเศสผลิตน้ำมันขายตลาดโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่เขาน่าสนใจเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเขาจะทำนิวเคลียร์แล้วก็นิวเคลียร์โรงงานนิวเคลียร์ในฝรั่งเศสนี่เยอะมากแล้วแต่ละเมืองนี้เขาจะมีโควต้าปีละ2หรือ3โรงงานที่สร้างโรงงานนิวเคลียร์พอเมืองไหนได้นี่เขาจะฉลองกันใหญ่เลยนะครับเพราะว่าฉลองเขาจะบอกว่าโรงงานนิวเคลียร์ในฝรั่งเศสจะมีอยู่ยกเว้นที่ปารีสเท่านั้นที่จะไม่มีโรงงานนิวเคลียร์ที่เหลือเนี่ยจะให้มีโรงงานนิวเคลียร์ทุกเมืองเลยแล้วแต่ละเมืองเขาจะแข่งกันประมูลว่าใครจะได้เป็นเจ้าของโรงงานนิวเคลียร์พอได้ก็ฉลองปิดเมืองฉลองเลยเพราะว่าคนในเมืองนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับจะได้ใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับไฟฟ้าฟรีนะครับอันนี้ก็ประเด็นที่น่าสนใจคือว่าพอเยอรมันมาเจอปัญหาเรื่องฟุกุชิมะเนี่ยก็จะตัดสินใจที่ดีนะครับคือไม่เอาละพอไม่เอาก็ไม่เอาจริงๆนะครับไม่ใช่ไม่เอาแล้วก็ประเภทว่าขอค้างไว้ก็สัก10 ปีแล้วก็ค่อยๆเลิกแล้วก็เวลาเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็จะได้บอกว่าเอามาทำต่ออีกทีนึงอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าจะได้ไฟฟ้าถูกคือประชาชนเขาคือมันการที่ประชาชนมีการสื่อสารที่ดียอมรับว่า collective view มันเกิดขึ้นง่ายโดยผ่านกระบวนการประชาธิปไตยที่ว่าเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ารัฐบาลมาสั่งว่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะประชาชนก็บอกว่าอ้าวก็ยอมหรือไม่ก็ลุกขึ้นต่อต้านประท้วงซึ่งอันนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคนที่ผ่านประสบการณ์มามากนะครับก็สังคมที่ผ่านประสบการณ์มากแล้วก็มี maturity สูงเพียงพอนี่ก็จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับบ้านเรานะครับบ้านเรานี่การสื่อสารยังไม่ดีพอแล้วก็ความเข้าใจต่างๆอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยนะครับนี่เราจะเห็นเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับมีคนชาวบ้านเนี่ยนะครับไม่มีความรู้หรือมีใครไปยุยงก็ไม่ทราบไปต่อต้านโซล่าร์ฟาร์มนะครับซึ่งเราก็รู้โซล่าร์ฟาร์มเนี่ยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างสะอาดที่สุดนะครับโดยที่ไม่รู้เลยต้องบอกว่ามาแย่งที่ทำกินเขานะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นซึ่งเกิดความสื่อสารที่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนะครับหรือบางทีเนี่ยนะก็จะมีประเด็นปัญหาว่าเราเนี่ยพึ่งพาแหล่งพลังงานจากเขื่อนในลาวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะปีหนึ่งเนี่ยนะครับเราซื้อพลังงานจากเขื่อนในลาวเนี่ยมหาศาลเราซื้อในราคาที่ถูกแสนถูกเลยนะครับอย่างเช่นค่าหน่วยยูนิตหนึ่งเนี่ย BTU หนึ่งเนี่ยประมาณ1.50 สตางค์ซื้อมา10-20 ปี30 ปีแล้วมันก็ไม่เคยขึ้นราคาเลยลาวก็ไม่ทราบทนได้อย่างไรนะครับแต่เราไปขายลาวเนี่ยเราซื้อจากลาวในส่วนใหญ่เขื่อนจะอยู่ทางตอนเหนือของลาวใช่ไหมครับเขาซื้อจากลาวแล้วปรากฏว่าลาวเขาไม่มีสายไฟฟ้าจากภาคเหนือไปทางใต้ของลาวเราเอาขายกลับไปที่ลาวเนี่ยนะครับฝ่าผ่านประเทศเราแล้วขายกลับไปที่ลาวภาคใต้เนี่ย4.50 นะครับก็เราซื้อมา1.50 ขาย4.50 นะครับแล้วก็ปรากฏว่าประเทศไทยก็มีโครงสร้างลักๆลั่นๆที่เราจะเห็นได้ชัดว่าอย่างภาคใต้เนี่ยนะครับภาคใต้ของไทยเนี่ยไม่มีไฟฟ้าเพียงพอ
นะครับแต่ภาคอีสานเนี่ยเนื่องจากมีไฟฟ้าจากลาวมาเนี่ยวันก่อนผมไปบริษัทหนึ่งนะครับบริษัทเอื้อวิทยาเนี่ยเขาซื้อไฟฟ้าเขาทำโรงงานไฟฟ้าที่ขอนแก่นปรากฏว่ามีโรงงานไฟฟ้าไม่ทราบตั้งขึ้นมาได้ยังไงเหมือนกันครับตั้งขึ้นมาแล้วปรากฏว่าขายไฟไม่ได้โรงงานเสร็จแล้วนะครับมีโรงงานอยู่6 เมกะวัตต์ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ทำไฟฟ้าไบโอแมสบอกว่าการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคซึ่งเขาจะรับซื้อไฟเขาบอกว่าไฟมันล้นอ่ะไม่รู้จะไฟมันเหลือเพราะฉะนั้นยังไม่ซื้อมันยังไม่ต่อสายเข้า COD นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาถึงว่ากระบวนการในการทำเนี่ยนะครับเมื่อ political will ไม่มีเนี่ยนะครับไม่ทราบมาเกิดขึ้นได้อย่างไรนะก็ที่สำคัญคือกระบวนการที่จะทำให้มัน practical เนี่ยนะครับก็ยังไม่มีอีกอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจในกรณีของเรานะครับว่ากรณีของเยอรมันเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าดูเหมือนง่ายๆเลยนะครับอย่างที่คุณฮอปมันพูดเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากเลยดูอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับ ดูอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับคือเปลี่ยนง่ายนะครับอย่างจะเห็นใช่ไหมว่าเขาเปลี่ยนเนี่ยนะครับจากฟุกุชิมะเราจะรู้ว่าฟุกุชิมะเนี่ยประมาณ4 ปีเท่านั้นเองนะครับ4 ปีเท่านั้นเองปรากฏว่าปัจจุบันนี้พอใช้ renewable เยอรมันเนี่ยได้20% แล้วนะครับของบ้านเราเนี่ยนะครับ renewable บ้านเราเนี่ยนะครับทุกวันนี้ยังไม่ถึง10% เลยนะครับยังไม่ถึง10% เลยนะครับมีประมาณ7 หรือ 6% เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยผมไปเจอบริษัทหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับเขาจะไปทำโรงงานขยะเขาไปทำสัญญาขยะทำโรงงานไฟฟ้าจากขยะหลายอย่างหลายบริษัทนะครับ CWT เนี่ยเป็นตัวอย่างชัยวัฒนาเนี่ยครับเดิมทำเบาะรถยนต์แล้วก็จะไปทำโรงไฟฟ้านะครับก็ปรากฏว่าไปเจอว่าปัญหาขยะบ้านเรานี่มีการคอร์รัปชันสูงมากนะครับคือเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาบอกว่าใครที่กำจัดอบต.หรือเทศบาลไหนที่กำจัดขยะได้เนี่ยนะครับเขาจะมีต้นทุนเขาจะมีค่าเงินสนับสนุนให้ปรากฏว่าการคอร์รัปชันบ้านเราสูงมากนะครับปรากฏว่าขยะเนี่ยเวียนเทียน3 รอบนะครับมีใบเสร็จ3 ใบแต่ขยะกองเดียวนั่นนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับก็มีปัญหาว่าพอจะสร้างโรงไฟฟ้าต้องการขยะมาทำเนี่ยนะครับก็ไปเจอปัญหามาเฟียขยะว่าเขาบอกว่าไปยุ่งกับเขาสิเดี๋ยวคนก็รู้ว่าเขาโกงนะครับเพราะว่าขยะมันจริงๆมันมี1แต่ว่ามันมีใบเสร็จอยู่3 ใบนะครับเพราะเท่ากับว่าจริงๆขยะนี่ที่งบประมาณที่กำจัดขยะนั้นนะครับใช้ไปแค่1 ใน 3ของขยะจริงเท่านั้นเองนะครับของปริมาณจริงเองเพราะฉะนั้นปัญหานี้เนี่ยนะถึงได้บอกว่าโรงงานขยะยากจะเกิดขึ้นได้ในเมืองไทยนะครับซึ่งอันนี้จะตรงข้ามกับที่สวีเดนใช่ไหมครับสวีเดนมีเรื่องที่บอกว่าสร้างโรงขยะสำเร็จแล้วสร้างไปสร้างมาคนสวีเดนมีแค่5 ล้านคนปิดขยะน้อยมากปรากฏว่าต้องอิมพอร์ตขยะมาจากอังกฤษอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับว่าต้องอิมพอร์ตเข้ามาเพราะขยะไม่มีป้อนโรงงานสร้างโรงงานใหญ่ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามสนใจเหมือนกันว่าความ political will แล้วก็การกระบวนการ process ในการดำเนินงานที่ทำให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยนะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจของเยอรมันเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าติดตามคือเขาดูทำแล้วก็ง่ายไปหมดนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมจะพูดถึงเรื่องที่เซสชั่นแรกไว้ก่อนนะครับส่วนกรณีของกรีซเดี๋ยวไว้ทีหลังก็แล้วกันนะครับ You have anything to respond to his remark? Yeah, sure. Okay. If I basically spread the message that this is an easy process, then it was the wrong message. It's not an easy process. It's complicated. And it's a very complicated, especially when you look into the details. But if you look at the political landscape in Germany, we have fought wars, political wars, debates on and on against each other in this field of energy policy. Especially since the 1980s, when the Green Party was involved, and they basically completely opposed nuclear energy. So for almost 30 years, there was no consensus at all about this energy policy. What we reached now is a consensus after a long period of debates. It took us, like I said, almost 30 years. So it's not that easy, and it's an evolutionary process, more to say.
But now the goals are set and shared by the political parties, and this helps, of course, getting or reaching the targets, because we have a consensus that the goal is shared by the different parties, of course, and now we discuss actively how we want to reach that goal. And so it's not an easy process. This is my first message. The second message is it's still worth fighting for. It's still worth a conversation, a debate within a society, within a country, to engage also the citizens, because it is also not cheap. It's like you rightly said, it's quite expensive, and people feel it at the end of the month when they pay their electricity bill. So it is something that you have to communicate to the citizens. Why are they doing it? For what purpose? What is their benefit out of it as well? So you have to engage the people. Otherwise, from my perspective, it won't work at all. And so this is the second message. And the third message is basically it's a long-term process. It's not something that is coming overnight. When you said that Thailand's renewable energy is now around 6 or 7%, then it's the same amount Germany had 10 years ago. And within 10 years, we were able to increase it by 21%, so up to 27%. So this is a long-term process, of course. And this is also a process where we have to face those technological gaps. For example, we are increasing the amount of renewables, but we are also needing, basically the same share of energy produced of conventional energy sources. Because there are certain times when the renewables don't work and where we cannot store the energy yet. This is something where we are working on, where, basically it's the $1 million question of the future. How can you store energy and or transform it and then use it later? But this is a process that is also a reason why this whole transition period is so expensive, because you basically have two systems at the same time. You have a conventional system and you have the renewable system, and when the renewable ones don't work at night without wind and so on, then the conventional is jumping in, and therefore we produce in Germany twice as much energy as we need on an average day. And it will increase to even 3 times as much than we will consume, because we need an alternative for those hours when the renewables don't work. And this is, of course, very costly and doesn't work without government subsidies, as you correctly mentioned. But we also see the effects of scale nowadays. For example, we are cutting the government subsidies for the different, different parts of renewables year by year. So the government subsidies have gone down. But for the consumers, for the people, the energy source is still cheaper than 10 years ago. Because the prices for solar panels have been going down as well, because it's a mass production nowadays. China jumped into this market as well, so they are quite competitive when it comes to solar panels. And because of the economy of scale, it's cheaper, but still we are able to decrease our government subsidies, and this is, I think, the right track to get the market working again, so that the state can basically go out of this system more and more. Right now the state is still needed to set the goals, to give subsidies, and to give a long-term financial benefits for those who actively engage. But the state is basically getting itself out of it, because the renewable energy forms are becoming themselves more and more competitive.
So could you give us the proportion of the government subsidy in this transition from traditional energy and to the renewable energy? What is the proportion of the government that you have to put in this transition period so far? So you mean the amount of money? Yes. Like I said at the beginning, it costs us about 25 billion euros a year. So this is a huge number, and it's basically organized like a tax, but not a tax that you pay within your tax reduction or whatever. It's basically collected through your electricity bill. Like I said, you don't only pay for the electricity that you consume, but for every kilowatt hour that you are used, you pay 6 cents per kilowatt hour on top of it. And this money is basically used to fund, all this money basically is put into a fund, and this fund basically subsidizes the producers of green energy. So if you put a solar panel on your rooftop at your house, you then get a subsidy out of this fund for the energy that is produced by your solar power or your solar panel in your household. So at the end of the year, it is looked how much power you produced, how much power you put into the system, and then you get a financial support. And what we are doing as a state, we guarantee a certain price for 20 years. So we guarantee your investment. If you make an investment and you put a solar panel on your rooftop, we guarantee that we will buy the energy that you produce for the next 20 years to a fixed price. And this fixed price is higher than a conventional energy if you would buy it on the stock market, for example. And this is why consumer, private citizens, then decide for themselves, this makes sense for myself because it's a positive return of investment. I invest, let's say, 5,000 euros, and after 7 years it is break even, and after 10 years I make profit out of it year by year. And so therefore it actually enables citizens to participate, and this is why this energy transition is quite a success story within Germany among the citizens themselves. And then how could you deal with the reaction from the big business in conventional energy? Well, you decide to choose the renewable energy that obviously will make some loss happen in that kind of business. So how could you deal with them, or how could they try to stop that change of policies? Well, the big companies are in big trouble. No, they're not. For them, it's a huge adjustment process because they have to change not only their mindset, but also they have to change the way of how they organize their business. For example, we have huge offshore wind parks in the Baltic Sea or in the North Sea. Those are investments that cannot be taken by individual actors because it costs, a huge amount of money to build an offshore wind park. But this is a case where big businesses jump in. So, for example, a company that in the past only run coal power plants is now investing into offshore wind parks in the Baltic Sea or in the North Sea because for them the same return on investment applies as for private citizens. So they make a business case out of it. And for them also this is an investment into the future of being a successful company in 10, 15 years. They will not be a successful company if they will stick to coal or fossil fuels, but they will only be successful in the future if they switch also. So they basically have to shut down old
power plants, conventional power plants on the one hand side, but at the same time invest in future technologies, in green tech, in huge projects, where they will get, the same subsidies as the individual citizen as well. But because of the way it is organized, it's a positive business case in a long-term strategy for them. แล้วในเมืองไทยเป็นไปได้ไหมครับที่จะเกิดบริษัทซึ่งเปลี่ยนนโยบายแบบนี้ในอนาคตจากการหากินกับธุรกิจถ่านหินไปเป็นธุรกิจที่มันกระตุ้นแหล่งพลังงานใหม่ๆความเป็นไปได้มีไหมครับในทางปฏิบัตินะครับก็เริ่มทำกันแล้วนะครับเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างบางจากเราจะเห็นได้ชัดนะครับรายได้ของบางจากในปัจจุบันประมาณ 15% มาจากพลังงานทางเลือกนะครับก็มีทั้งไบโอแมสแล้วก็โซลาร์ฟาร์มนะครับหรือหลายบริษัทเนี่ยนะครับอย่างบริษัทที่ทำโซลาร์ฟาร์มโดยตรงก็มีอย่างยกตัวอย่างบริษัทพลังงานบริสุทธิ์อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพลังงานที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นี่มี Market Cap อยู่แค่ 3,000 กว่าล้านบาทตอนนี้มี100,000 ล้านบาทก็เป็นบริษัทที่โตเร็วมากนะครับพลังงานบริสุทธิ์ครับที่หุ้นที่เรียกว่าชื่อ EA นะครับครับก็ต้องยกตัวอย่างนะครับก็ไม่มีกระบวนการแบบนี้อยู่แล้วและที่สำคัญคือเวลาพูดถึง subsidy มันมี2แบบนะครับการ subsidy ของรัฐบาลไทยเนี่ยก็คล้ายๆของเยอรมันอะไรทั้งหลายนะครับคือแรกๆเขาเรียกว่า adder เนี่ยนะครับคือใส่เข้าไปเลยนะครับคือรับซื้อในราคาบวกคือราคาที่เท่าไหร่แล้วก็บวกไปอีกกี่บาทเนี่ยนะอย่างเช่นโซลาร์ฟาร์มรุ่นแรกๆเนี่ยนะครับราคาไฟฟ้าที่ซื้อราคามาตรฐานที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับเขาจะบวกไปอีก8 บาทนะครับปัจจุบันลดลงมาเหลือ4 บาทนะครับหรือว่าอย่างบริษัทเดี๋ยวนี้มีเปลี่ยนนโยบายใหม่ถ้าทำไบโอแมสหรือขยะเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าฟีดอินทาริฟที่คุณฮอปมันพูดนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นฟีดอินทาริฟมากกว่านะครับคือยืดอายุไปยาวๆแล้วการันตีราคารับซื้อที่ฟิกซ์ไพรซ์ก็เริ่มทำกันอยู่นะครับแต่ว่าประเด็นปัญหาคือว่ากระบวนการนี้นะจะจังคือลักษณะของการ subsidize นี่ก็ต้องยอมรับว่าคนที่มีใช้ไฟฟ้าอยู่นี่นะครับจำเป็นจะต้องยอมรับสภาพเหมือนกันว่าราคาไฟฟ้าต้องแพงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจและที่สำคัญคือ NGO บ้านเรานี่ก็แปลกนะครับอยากได้ไฟฟ้าถูกๆนะครับอยากได้สีเขียวด้วยพร้อมกันไปด้วยซึ่งก็มันขัดแย้งกันโดยธรรมชาติอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหานะครับคือว่าไม่อยากได้ไฟฟ้าถ่านหินนี่ทุกคนก็ไม่อยากได้นะครับแต่ถามว่าไฟฟ้าอะไรที่ถูกที่สุดนะครับก็ถูกจากถ่านหินนะครับเพราะว่าถ่านหินเนี่ยนะครับที่บ้านเราใช้เนี่ยมาจากอินโดนีเซียเป็นส่วนใหญ่อินโดนีเซียนี่บีทูบินัสอินโดนีเซียนี่ถูกมากๆเลยนะครับตันหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตันมัน 2,000 บาทถูกกว่าถ่านหินเยอะถูกกว่าพลังงานทุกชนิดในโลกเลยนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเขาบอกว่าขุดที่กาลิมันตันหรือบอร์เนียวเนี่ยนะครับขุดถ้าที่ประเทศอื่นๆเนี่ยอาจจะขุดลึกอย่างออสเตรเลียจะขุดลึกไปประมาณ20 เมตรนะครับแต่ที่อินโดนีเซียนี่เขาบอกว่าเอารถแทรกเตอร์เนี่ยนะครับไปปาดหน้าดินออกประมาณ4 เมตรก็ได้ถ่านหินแล้วถ่านหินดีๆทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งภูเขาไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคำถามคือว่าอย่างทุกวันนี้เนี่ยนะครับจีนที่เลิกถ่านหินไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าพยายามจะเลิกเหมือนกันแต่ว่าเพราะว่าถ่านหินถูกที่สุดนะครับก็บอกว่าถ่านหินจากบอร์เนียวเนี่ยนะครับขนไปจีนเนี่ยนะครับไปทางจีนตอนใต้หรือชายฝั่งทะเลจีนเนี่ยนะครับถูกกว่าราคาต้นทุนของการนำเข้าเนี่ยถูกกว่าที่เอามาจากตอนเหนือของจีนเพราะว่าค่าขนส่งของทางรถไฟของจีนแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่ามันก็มีเหตุผลและความจำเป็นที่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งหรืออย่างฟิลิปปินส์นี่นะครับตอนนี้กำลังส่งเสริมโรงไฟฟ้าเพราะเกาะต่างๆในฟิลิปปินส์ไม่ค่อยมีไฟฟ้าใช้กันก็ปรากฏว่าส่งเสริมด้วยถ่านหินเลยนะครับใช้บิโดมินัสจากอินโดนีเซียเลยนะครับก็มีบริษัทที่ผมรู้จักคนหนึ่งคือบริษัท Earth Energy เนี่ยเขาขายถ่านหินเลยนะครับเขาก็ไปสร้างโรงไฟฟ้าที่เกาะอะไรไม่ทราบในเกาะท่องเที่ยวของฟิลิปปินส์เกาะนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้เลยนะครับทางการฟิลิปปินส์ก็ต้องจำยอมนะครับเพราะไม่มีไฟฟ้าเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวกำลังจะมาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมไม่ใช้ถ่านหินอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาที่ต้องพิจารณากันเหมือนกันว่าแล้วก็ NGO ที่ฟิลิปปินส์ก็ไม่ต่อต้านนะครับและอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับคือผมคิดว่าอย่างที่คุณฮอปมันบอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่ง่ายๆนะครับมันยุ่งยากนะแต่ผมเข้าใจว่าเนื่องจากว่า
political landscape ของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นประเด็นที่เหมือนกันว่าอย่างของเราเนี่ยนะครับเหตุผลหนึ่งที่คือเราเนี่ยมีประเด็นปัญหาที่มีความมั่นคงทางเรื่องพลังงานมากที่สุดเนี่ยคือวันหนึ่งเนี่ยนะครับรถยนต์เราเนี่ยเกือบทั้งหมดใช้น้ำมันอิมพอร์ตจากตะวันออกกลางใช่ไหมครับอันที่สองไฟฟ้าที่เราผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะครับใช้แก๊ส 70%และแก๊สนี่กำลังจะหมดแล้วนะครับแก๊สในเมืองในอ่าวไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเอาไปทำปิโตรเคมีเพราะเป็นเป็นเวสแก๊สซึ่งเหมาะสำหรับทำปิโตรเคมีไม่เหมาะสำหรับมาทำไฟฟ้าเพราะมันแพงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไฟฟ้าจากเอาพลังงานแก๊สจากพม่าซึ่งเป็นดรายแก๊สซึ่งจะเหมาะสำหรับเอามาเผาทิ้งนะครับเพราะว่าทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าพม่าก็บอกว่าตอนนี้เขาจะไม่แล้วเขาจะตั้งโรงไฟฟ้าเองแล้วเขาจะมีนิคมที่ทวายเขาจะมีนิคมที่มอตมะเขาจะมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ส่งให้เราแล้วนะครับเขาก็เตือนมาแล้วนะครับว่า 2-3 ปีมานี้พอเดือนเมษาก็จะปิดโรงซ่อมก็ทำให้เราไม่มีแก๊สใช้นะครับระยะหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดว่าเรานี่มีความเสี่ยงเรื่องพลังงานในการผลิตไฟฟ้าแต่คนไทยเราเนี่ยเคยชินกับเราเสียบปลั๊กหรือเปิดสวิตช์ไฟก็มีไฟฟ้าใช้นะครับเราไม่เหมือนประเทศอย่างมีประเทศเพื่อนลูกชายผมเนี่ยอยู่มาจากเคนยาเป็นผู้พิพากษาเขาบอกว่าที่เคนยาเมืองไนโรบีนี่ต้องไฟฟ้าใช้ได้วันละ3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะใครตื่นมาผิดเวลาก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะเพราะว่ามันจะมีไฟฟ้าก็มีขีดจำกัดของแต่ละบ้านให้ใช้อยู่อย่างนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณากันนะครับในเรื่องนี้แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องพลังงานเป็นเรื่องที่เข้าใจยากพอสมควรสำหรับคนที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นครับงั้นผมถามนิดนึงแล้วกันเพราะว่าโจทย์หนึ่งที่ทางคุณเขาพูดมาเนี่ยก็คือว่ารัฐบาลเยอรมันเนี่ยตั้งเป็นนโยบายสำคัญมากเลยนึงคือจะลดการใช้พลังงานใช่ไหมจะใช้เทคโนโลยีต่างๆลดการใช้พลังงานลดการบริโภคพลังงานลงไปเรื่อยๆซึ่งมันก็จะทำให้ความจำเป็นในการหาแหล่งผลิตพลังงานใหม่ๆเนี่ยมันน้อยลงในเมืองไทยเนี่ยมันมีการตั้งโจทย์นี้โดยกระทรวงพลังงานไหมว่าการทำให้ลดพลังงานเนี่ยจะทำยังไงให้เสร็จในเวลาแค่ไหนก็ที่เยอรมันเขาดีมากเลยนะครับคือผมมีกรณีศึกษาที่ผมเคยศึกษามาก็คือว่าพอหลังจากเขาตัดสินใจว่าจะเลิกใช้นิวเคลียร์เขาบอกว่ารัฐบาลก็ไปซับซิไดซ์คนใช้ไฟเลยนะครับบอกว่าให้เปลี่ยนหลอดเป็น LED ทั้งประเทศเลยนะครับให้เปลี่ยนหลอดไปใช้ LED ทั้งประเทศเพราะหลอด LED ประหยัดไฟกว่าไอ้หลอดธรรมดาเยอะมากเลยนะครับก็คือรับเปลี่ยนคือหมายถึงว่ามีกระบวนการเปลี่ยนใครใช้หลอดไฟธรรมดาก็มาเปลี่ยนเอาหลอด LED อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบ้านเรานี่ก็เริ่มทำกันแล้วนะครับเริ่มอย่างเช่นการไฟฟ้าไฟถนนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็มีการประมูลกันอยู่แล้วก็จะเลิกใช้ไฟธรรมดาทั้งหมดแล้วจะหลอดไฟถนนจะเป็น LED ทั้งหมดเนี่ยนะครับอันนี้ก็เริ่มกระบวนการแล้วแต่ว่ากระบวนการไปถึงครอบครัวเรือนเนี่ยนะครับยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามีประเด็นเยอะนะครับประเด็นคือว่าหลอด LED เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีอยู่เยอะพอสมควรคือว่าหลอด LED พอเราใช้หลอด LED เนี่ยเราจะไม่ใช้บาลานซ์ใช่ไหมครับทีนี้มาเฟียในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบ้านเราก็จะมีประเด็นแบบนี้คือว่ายังอยากขายบาลานซ์อยู่ยังอยากประมูลบาลานซ์อยู่ดังนั้นก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะหลอดไฟอย่างเช่นไฟบ้านรุ่นใหม่รุ่นเดิมเนี่ยนะครับจะใช้หลอดที่มีบาลานซ์อยู่ด้วยใช่ไหมครับพอ LED ไม่มีบาลานซ์ก็มีปัญหาคือว่ารายได้ส่วนที่ประมูลบาลานซ์ก็หายไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยยังต้องประมูลใช้บาลานซ์กันอยู่อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับซึ่งอันนี้ก็คิดว่ากระบวนการนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่รู้เทคโนโลยีแบบนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่รู้อยู่ที่ว่ากระบวนการที่จะแชร์อินเทอร์เรสระหว่างกลุ่มพลังต่างๆเนี่ยจะทำกันอย่างไรนะผมคิดว่ามีความเข้าใจกันพอสมควรนะครับยังมีบริษัทที่ผมรู้จักอีกบริษัทหนึ่งก็เขาบอกว่าตอนนี้เขาเลิกขายบาลานซ์แล้วแต่เดิมรายได้หลักเขามาจะขายบาลานซ์นี่กำไรมากนะครับเป็นเทคโนโลยีโบราณแต่กำไรเยอะแต่พอเขาก็เลยนี่เปลี่ยนมาเป็นหลอด LED ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่สำคัญเลยนะครับก็เรียกว่าเอาเราผมถามว่าแล้วบาลานซ์จะไปขายไหนก็ไปขายลาวกับเขมรนะครับก็โละไปนะครับก็โอเคนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่ามันกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงนี่จะเร็วหรือจะช้าเท่านั้นเองนะครับท้ายที่สุดทุกคนก็รู้ว่าจริงๆแล้วคืออะไรกำลังจะไปมุ่งไปทางไหนนะครับไอ้กระบวนการนี้ผมคิดว่าการไฟฟ้าก็มีนโยบายกระทรวงพลังงานก็มีนโยบายแต่ว่าของเราเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีนะครับมันลักลั่นกันอยู่เท่านั้นเองครับแล้วกระทรวงพลังงานของไทยเขามีการเซตเป้าหมายแบบเยอรมันไหมครับว่า
ภายในกี่ปีภายใน5 ปีหรือ10 ปีภายใน5 ปีหรือ10 ปีเนี่ยเขาบอกว่าจะให้ใช้ LED ทั้งหมดอันนี้ก็ทำแบบเยอรมันเลยนะครับหมายถึงว่าเรื่องการลดการใช้พลังงานแบบภาพรวมไม่ใช่แค่เรื่องเปลี่ยนหลอดไฟนะใช่ครับคือลดการใช้พลังงานเนี่ยนะครับคือเขาก็ตอนนี้ก็รณรงค์เรื่องอะไรนะเบอร์4เบอร์5อะไรเนี่ยนะครับระบบไฟเนี่ยนะครับอย่างใช้ตู้เย็นใช้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ากระบวนการเนี่ยมันไม่ได้ลงไปลึกถึงระดับล่างก็มีการไปทำ PR ประชาสัมพันธ์อะไรทำระดับบนเท่านั้นเองแต่ว่าไม่มีแรงจูงใจที่จะทำให้คนรู้สึกว่ากระบวนการเปลี่ยนนี่เป็นการมีประโยชน์นะครับผมคิดว่าเป็นปัญหาทางการสื่อสารของระบบราชการพอสมควรคือว่าเราก็บอกว่าไฟเบอร์5เนี่ยมันดีได้ประหยัดคนก็คิดว่าประหยัดนี่คืออะไรประหยัดก็คือประหยัดค่าไฟเรานะครับในการใช้ไฟแต่ละเดือนเท่านั้นเองแต่ไม่ได้มองเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยนะกระบวนการใช้ไฟเนี่ยมันจะต้องถ้าเราบอกว่าถ้าลดการใช้ไฟลงเนี่ยประเทศเนี่ยจะประหยัดรายได้จากการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระบวนการนี้ผมคิดว่าในโรงเรียนเองก็ยังไม่ได้สอนกันเลยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการนี้มันกระบวนการสื่อสารเนี่ยนะมันทางการเมืองหรือทางนโยบายเนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมแต่ว่าผมคิดว่าเขามีนโยบายพอสมควรเคยคุยกับปลัดกระทรวงพลังงานเคยคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานแผนและนโยบายอะไรเนี่ยเขาก็มีนะครับแต่ถามว่าทำไมไม่สื่อสารไปให้ตรงๆเขาบอกว่าก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ไม่ทราบจะใช้เวลาขนาดไหนนะครับ Do you have anything to add? First of all, yes, it takes time, and you're absolutely right. You're a German expert. You have been to Germany and seen how we are dealing with this issue. There was one topic also mentioned that we have a different approach within Europe. France has a different approach of reaching climate goals in the future than Germany has. And this is also a big challenge within the European Union to find a formula where we agree on for the energy roadmap for Europe in the next couple of years. Because the approaches are quite different. There are new power plants still built right next to the German border. So, you can have the goal of, decreasing like a default, like a huge catastrophe, like Fukushima incident within your own country. But what does it mean if you have a power plant right next to your border, which will also affect your own country? So this is a question that we have to deal with our neighbors, especially, for example, the Czech Republic, but also the Netherlands and France. The UK is building new power plants. Then there are countries, for example, who have certain regional advantages for certain technologies. For example, Austria or Norway have certain advantages to use water power, hydropower. So for them, it's really easy because of mountains to pump up the water power, to store it up there, and then to use the electricity that's coming out of it. So there are certain regional advantages for certain productions of energy sources. The southern part of Europe has a huge advantage when it comes to solar power, of course, because of high amounts of sun hours during the day. So this is something that they can put on the table when it comes to a united European approach to deal with energy questions. And this is where we have to find a solution. We have a German commissioner, Günther Oettinger, who is the commissioner for energy, or who was the commissioner for energy questions the last 5 years, and he basically worked together for a more compulsive approach, a unifying approach among the different states with their different regional energy approaches, and this is only the beginning, not the ending. งั้นเดี๋ยวท่านผู้ฟังในห้องมีใครอยากจะซักถามหรือแสดงความเห็นไหมครับเราน่าจะมีเวลาอีกสักประมาณ10 กว่านาทีให้ได้พูดคุยกันมีไหมครับฮัลโหลผมมีคำถามครับคือพ
ประเทศไทยตอนนี้เขามีบริษัทเอกชนทำเกี่ยวกับโซลาร์ฟาร์มครับเช่น SPCG แล้วก็ที่เขาเคลมว่าใหญ่สุดในเอเชียใช่ไหมครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทีนี้พอไปรวมกับพลังงานบริสุทธิ์รวมพลังงานทั้งหมดที่ผลิตได้ในระบบเนี่ยมันแค่เหมือนแค่ 10% ของพลังงานที่ต้องใช้ทั้งประเทศแต่พอผมไปอ่านวันก่อนเห็นข่าว Voice TV ว่าประเทศเดนมาร์กเขาผลิตได้ 140% ของปริมาณการใช้ทั้งประเทศผมอยากมีคำถามครับว่าจุดเนี้ยเขาไปบรรลุทำไมถึงบรรลุเป้าหมายได้เกินคาดขนาดนี้ครับแล้วก็นอกจากความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์เขาทำได้ไงครับ So maybe we split up so that you can answer the Thai part of it because you are much more an expert in that than I am, and I can say something about Denmark or Europe. Yes, it's true that some countries produce more energy than they actually need. So that's why they end up over 100%. And also when it comes to renewables, that they can have a huge share of their produced energy also already produced in a renewable way. That being said, I believe that for Denmark it's not solar power but it's wind power where they are huge. Vestas is a Danish company that is also having international corporations. Last year I visited a wind energy production site in southern India in Chennai, and it's amazing to see that for example they started to work together with the Danish in a cooperation, and now India is the third biggest international wind producing country in the world. So something that is also changing the landscape on a global scale, that other countries now jump in and can learn also from our way that how we are dealing with the energy transition in Germany. I'll give you one example. It took the British over 120 years to cope with the Industrial Revolution. It took the Japanese only 50 years to do the same process. So there are, certain ways how you can learn from the mistakes, but also from the positive signals of other countries. And you can adapt, you can learn, and you can do it, you can adjust, of course, in a different way that it fits your own country's needs and therefore be even more effective than how other countries did it in the past. So we are, let's say, one of the front runners in this field, but there are many things that you can learn or where you can learn from our mistakes, doing it much better, much more efficient, much faster for your own country as well. And now I'm going to skip the Thai part because he's the expert on that. ผมคิดว่านะครับอันนี้ผมพูดแบบไปว่าทางทฤษฎีหน่อยนิดนึงนะครับคือผมคิดว่าอย่างนี้นะครับเหตุผลที่จะมีพลังงานทางเลือกมากขึ้นหรือลดหรือน้อยเนี่ยนะครับมันเกิดจากเหตุผลที่ว่าราคาพลังงานโดยเปรียบเทียบนะครับคือสมมุติว่าเราจะเห็นนะครับทำไมประเทศไทยนี่ค่อนข้างจะน้อยเพราะเหตุผลว่าพลังงานทางเลือกเนี่ยนะครับถ้าคิดจาก marginal productivity เนี่ยนะครับยังต่ำเมื่อเทียบกับ marginal cost ของการทำพลังงานทางเลือกนะครับเพราะว่าพลังงานทางเลือกเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าวัตถุดิบเทคโนโลยีเนี่ยนะมาจากต่างประเทศเกือบหมดนะครับอย่างเช่นว่าทุกวันนี้เนี่ยแผงโซล่าเซอร์กิตเนี่ยเรามาซื้อมาจากจีนนะครับก็ดีถูกลงนะครับสมัยก่อนเนี่ยมีการคำนวณสูตรง่ายๆว่า1เมกะวัตต์เนี่ยผลิตโซล่าฟาร์มเนี่ยใช้เงิน70ล้านบาทนะครับทำเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับคือคูณเข้าไปนะครับถ้าเดี๋ยวนี้เนี่ยบอกว่าเหลือประมาณ50ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับก็ถูกลงเพราะว่าบริษัทจีนเนี่ยซับซิไดซ์มากแต่ตอนนี้รัฐบาลจีนก็ลดการซับซิไดซ์ลงเพราะว่าอเมริกาก็ต่อต้านเยอะนะยกตัวอย่างเช่นบริษัทผลิตโซล่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกของจีนตอนนี้เนี่ยหญิงลี่โซล่าเนี่ยนะครับคุณหอมมันน่าจะรู้จักนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับเดือนกรกฎาคมประกาศว่าไม่มีเงินชำระหนี้เจ้าหนี้แล้วนะครับอยู่ในภาวะอาจจะต้องขอรับความช่วยเหลือจากศาลคุ้มครองล้มละลายกลางนะครับของนี่ก็แสดงให้เห็นว่า
ธุรกิจเนี่ยนะครับมันก็มีส่วนหนึ่งที่มันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาว่าmarginal cost กับ marginal productivity เนี่ยมันมากเลยน้อยอย่างของไทยต้องยอมรับเลยนะครับว่า marginal productivity เนี่ยต่ำนะครับกว่า marginal cost เยอะยกตัวอย่างอย่างเช่นพลังงานลมเนี่ยนะครับพลังงานลมเนี่ยต้องบอกว่าต้นทุนอยู่ที่90 ล้านบาทต่อเมกะวัตต์เนี่ยนะครับแล้วต้องตั้งเสาทดสอบพลังงานลมไป2 ปีหรือ3 ปีแล้วก็ถึงจะตั้งได้แล้วเสร็จแล้วก็ถึงจะเริ่มทำงานเป็นคอมเมอร์เชียลนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็เป็นต้นทุนทั้งนั้นเป็นต้นทุนทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำพลังงานลมเนี่ยอย่างผมมีรู้จักบริษัทกันกุลเนี่ยนะครับบริษัทกันกุลเนี่ยเป็นบริษัทผลิตทางเลือกที่ใหญ่ที่สุดบริษัทหนึ่งนะครับอยากจะใหญ่กว่า SPCG ซะด้วยซ้ำนะครับ SPCG ที่ใหญ่แต่ว่ามันมีหลายโรงงานมีปัญหาเยอะเหมือนกันเขามีโรงงานทั้งหมด36 แห่งและแต่ละแห่งประมาณ8 เมกะวัตต์นะมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในขณะที่กันกุลเนี่ยไปทำที่เมียนมาเนี่ยนะครับมีสัญญาสัมปทานรัฐบาลเมียนมาเนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่จะทำ900 เมกะวัตต์ทำพลังงานลมนะครับเขาบอกไปตั้งเสาเนี่ยไม่ได้เจอปัญหาว่าพลังงานลมไม่มีแต่เจอโจรอะไรพวกชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงเนี่ยไถตังนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่นอกเหนือการควบคุมนะครับเป็นปัญหาที่ไม่เกี่ยวกับพลังงานนะครับแต่ว่าไปเจอใครนะที่คุณเฉลิมเนี่ยด่าไว้เนี่ยนะชื่ออะไรไม่ทราบนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ให้ทำละเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดที่ดีที่สุดก็เลยทำไม่ได้นะครับก็นี่มีปัญหาแบบนี้ทำนองนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าพลังงานลมเนี่ยเป็นพลังงานที่ต้องมีจุดนะครับเขาบอกว่ามีคนบอกผมว่าคนที่มีความรู้เนี่ยเขาบอกว่าลมแรงไปนี่ไม่ใช่ดีนะครับแต่เราต้องการลมที่สม่ำเสมอนะครับบางทีลมแรงไปนี่ก็พังได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที่เนี่ยอย่างเช่นมีบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ที่เมื่อกี้ผมเอ่ยถึงชื่อนี่นะครับเขาไปทำที่นครศรีธรรมราชเขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นแค่ second B เกรดB นั่นเองได้ทำพลังงานลมได้พลังงานลมไม่เยอะเพราะว่าลมไม่สม่ำเสมอลมมีมั่งไม่มีมั่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย productivity จะต่ำกว่าโซล่าโดยซ้ำทั้งที่ว่าจริงๆถ้าพลังงานลมที่ดีๆนี่จะได้ productivity สูงกว่าพลังงานโซล่าเยอะนะครับแต่ก็เป็นปัญหานะครับมันเป็นปัญหาทั้งทางเทคโนโลยีและปัญหาเรื่องการลงทุนด้วยรวมทั้งเรื่องเนี่ยราคาขายเนี่ยนะครับอย่างเช่นพลังงานลมเนี่ยนะครับได้ราคา subsidize จากรัฐบาลมาประมาณรัฐบาลไทยนะครับประมาณ5 บาทต่ำกว่าโซล่าฟาร์มเนี่ยแต่รุ่นแรกเนี่ยนะครับได้มา8 บาทแล้วตอนหลังก็เหลือ6 บาทล่าสุดเหลือ4 บาทแล้วบอกว่าภายใน10 ปีหรือ20 ปีข้างหน้าจะเหลือ0นะครับเพราะนั้นเขาจะ economy of scale พอแล้วก็จะไม่ให้ละนะครับอันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า period 10 ปีนะครับซึ่งเยอรมันก็จะเป็นแบบนั้นก็คือว่าจะมีลักษณะแรกๆก็จะ subsidize แล้วก็ต่อไปก็จะลดลงไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้ก็คือว่า economy of scale ต้องเพียงพอถ้าไม่งั้นจะทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นละเอียดอ่อนนะครับยกตัวอย่างหรือแม้กระทั่งที่ผมยกตัวอย่างขยะเนี่ยนะครับขยะนี่ลงทุนเยอะมากนะครับขยะนี่โรงงานผิดแพงกว่าโซล่าฟาร์มเยอะ1 เมกะวัตต์เนี่ยใช้เงินประมาณ200 ล้านบาทไม่ใช่ง่ายนะครับดูอะไรขยะเนี่ยนะครับได้ใช้เงินประมาณ200 ล้านบาทต่อ1 เมกะวัตต์เพราะฉะนั้นอย่างเช่นบอกว่ามีคนจะไปลงทุนทำอย่างบริษัทชัยวัฒนาแทนเนอรี่จะไปทำงานบอกว่าจะมีประมาณ20 เมกะวัตต์แต่ใช้เงินลงทุน 5,000 ล้านบาทนะครับแพงกว่าโซล่าเยอะเลยนะครับแพงกว่าโซล่าฟาร์มเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่าการลงทุนที่มีความคุ้มค่าหรือไม่ด้วยอย่างผมคิดว่านะครับเดนมาร์กนี่เขาก็อาจจะมีนโยบายอเจนดาของเขาไว้ชัดเจนนะครับว่าอาจจะทำผลิตเพื่อขายด้วยนะครับเพราะว่าคนเดนมาร์กมีประชากรไม่เยอะนะครับใช่ไหมครับมีประชากรไม่เยอะแต่ว่ามีสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิศาสตร์ที่ดีเหมาะจะทำวินฟาร์มอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะทำผิดเพื่อขายเพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าคุ้มค่าไม่ต้องซับซิไดเขาก็อยู่ได้อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างคนสวีเดนอย่างเงี้ยนะสวีเดนนี่ก็ทำสวีเดนนี่ก็มีประชากรแค่5 ล้านคนเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ความต้องการไฟฟ้าก็ไม่มากเท่าที่ควรนะครับท่านอื่นมีคำถามครับขอเชิญครับขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจในยุโรปนะครับ
อยากถามว่าปัญหาของกรีซเนี่ยที่คิดว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่จะแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ทางนั้นยังอีกนานไหมนะครับขอบคุณครับ I'm raising the same question to myself, so I guess we are on the same platform here. It all depends on the Greek society, and the question is: are they willing to take necessary reforms, or are they not willing to do so? Until now, this question is not answered yet. I've been in Greece 2012, 2013, and I've seen that they were on a good track. They took necessary reforms. For example, they were cutting the wages for the state employees by 20% in July, backwards starting from January. So basically, they were not paying their employees for 2 months. And of course, that led to a lot of questions, to form it in a diplomatic way, among the society. But those reforms were quite necessary. So they were on a good track with some of the reforms. With others, they are far, far behind. And this is the big problem that we're facing. I'll give you an example. The Greek finance minister has no data who of his citizens have to pay taxes and how high the taxes for each individual should be. So if you have such a problem, you can see what the challenges are that we are facing. This is not suitable for the 21st century. You have to know, and you have to be able to collect the taxes. Otherwise, the state is not functioning. But this leads back to the question that it's part of the society. There's no understanding of paying taxes to the state because you automatically feel, you feel quite negative affected if you know that your neighbor is not paying taxes himself. Then why should you pay taxes? Why should you pay taxes for a state that is giving very little in return when it comes to infrastructure, when it comes to education, when it comes to basic fundamentals of a state? So this basically idea, this mindset has to change within the Greek society. Then what I believe is absolutely necessary for the Greek people is they have to find out for themselves, are they willing to take those necessary reforms for a certain cost, or are they not willing to take those costs and not willing to take those reforms? But this also comes with a result, and this result is they will not be competitive at all in the future, and therefore they will have a really difficult time to stay in the euro currency zone. And by now what we are doing is, for the last 5 years, European taxpayers' money has been put into the Greek economy, into the Greek society, and subsidizes the Greek society in a whole. And this tendency basically has to stop, not because of Germany, but because of smaller European countries. I'm talking about the Baltic countries, Lithuania, for example. I'm talking about Slovakia. Countries who have a lower living, standard of living, a lower, basically a lower economy, but they have to subsidize the Greek economy. They have to subsidize a higher standard of living in the Greek society, and this is not solidarity. This has nothing to do with solidarity. If the weaker parts of a society, have to pay for the others. So this is the big question that we are facing as a challenge in the Eurozone. And in the last half of a year, this new Greek government, it's a very, from my opinion, crazy government because they are campaigning actively. I mean, you have to be crazy if you, on the one hand side, campaign actively against reforms. You hold a referendum
and you put the no for those reforms on top of the voting sheet, and you actively campaign for a no as a reform agenda, and then you get a 60% majority of the people, and on the next day, this referendum was taken on a Sunday, on the next day, on the Monday, he took his plane back to Brussels and said, okay, basically you can write whatever you want on this sheet of paper, I'm going to sign everything. Because they see the needs of the people. Banks are closed. People can only withdraw 60 euros a day. Businesses cannot flourish. They cannot do exchanges with other businesses. So basically the economic sector is completely shut down. So they see all those negative effects, and therefore they see the need to get especially the financial support of the other European states. But on the same hand side, they are not willing to actively engage into this reform agenda. And this is the big gap that we have to close, because I believe subsidizing Greek expenditures will only work for a certain limit of time. We can talk about 5 years, 10 years, whatever. But it's not going to be sufficient for the future. They have to stand on their own feet once again, and this means being competitive and putting their economy into a shape where they can be competitive on the international market. ขออนุญาตถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม I would like to ask a question for Herr Hauptmann. Some brief comments first. Some commentators say that actually the administration of Syriza is probably the best one to tackle tax evasion, given that it does not have connections with Greek oligarchs in the way that New Democracy or PASOK do. So maybe Syriza is not the problem. Some people say that the main problem lies in the fact that there's a monetary union where all the current account imbalances lie in the favor of Germany. So because of the fixed currency, Greeks are never going to be competitive, even though they take austerity measures, because they are paid in euros and they're never going to be as competitive as Germans. And your country has a larger current account surplus than China. So what do you say about solving that fundamental problem of the Eurozone in order to make Greece competitive once more again? And also my other observation is that last time that Germany took severe austerity measures in 1930s, like under Heinrich Brüning, it ended up in a disaster, and so was that in 1923. So what do Germans think about their own history and viewing comparing it with the present times? Okay, those were 3 questions. I'll take the first question first. Syriza government. For those of you who don't know who is the Greek government, Syriza, it's a very, very left-wing communist government, and they work together with a coalition partner who is at the other side of the political spectrum, on the very right-hand side. So this is quite an interesting formula, how you can create a majority in your country by putting the extremists on the table, and then they have to deal with not only the society within your own country, but also with the European partners. It's true, the Greek people have been screwed by previous governments many times. No matter if it was the Conservative or the Social Democrats, it didn't matter at all. But I don't see that Syriza is any different at all. For example, there's a big tradition then in the Greek system that you completely change positions, not only on the high government level, but even on local level. For example, firemen, chief of the firemen, or the person who is in charge for hospitals, for example, like hospital managers. They completely changed all hospital managers in the whole country depending on the party book.
So if they are members of Syriza, they became the new hospital managers. And this shows me that they are not so much different than all the other parties as well, who did basically the same thing in the past, not getting the smartest people who are best for the job, but who are getting the people who are, members of their own party and who basically are a part of a corruptive system. So this is a big problem what we see. The second problem is, like I said, this government is not very trustworthy, to put it in a diplomatic way. And this is not a conclusion that comes out of Germany. This is a conclusion that comes out of all the other 18 Euro member states. And the decision that was made to put it on the table was a decision 18-1. 18 European member states said Greece has to fulfill certain criteria in order to get a bailout program. And why should Greece get away without doing necessary reforms, while Spain, Portugal, Ireland, all the Baltic countries, the Eastern European states had to do those same reforms? So for them and for my colleagues who are in the Spanish parliament, who are in the Latvian parliament, it's really hard to tell their people, their citizens, why they had to go through very difficult reforms, while at the same time the Greece basically dismiss this reform agenda, but still want to have a piece of the cake. So this is the difficult situation that we're facing here. The second question was about austerity measurements. I don't like this term of austerity, because austerity just means that you don't spend money, you only have to save, and so on, which is completely untrue. If you look at the statistical data, how much money Greece received from the European Union since they entered the EU in 1986, it's over 1 billion euros. For infrastructure projects, for social projects, for educational projects. So it's also about investing into the future. But a lot of this money also, and we have to be frank and honest about this, was misused. So it didn't end up in the fields where it was originally planned to go to. And this is also part of the problem of corruption, of mismanagement, and this all comes together. It's not one singular problem, it's a problem of many different challenges that come together and now show that it's really hard to break this this formula of mismanagement and of mistrust, and on also of not having trust into the state government. So that's why it's so difficult. So what the Greek people, in my opinion, need is a mind changing mind changer. They have to completely change the way of how they work in the political as well as in the economical field. Otherwise, this will completely fail. And the third question was whether it's possible for Greece to stay within the Eurozone when we have a one currency formula which benefits, let's say, more the stronger states like Germany. Well, you have to see that the euro is an experiment, or was an experiment when it was decided in the Maastricht Treaty in 1992. Back in 1992, the European countries basically said, okay, after German unification, we want to integrate Germany, a Germany that was getting bigger from population as well as from the economic side, into a European system. And the price for that was that Germany had to give up the German D-Mark and to introduce a common currency among the different member states, the euro.
And this is how they started the process in 1999, and then also in the early 2000s when it was handed out as a single currency. So we are still a very young currency. We're about 15 years old. It's a currency that was from the beginning seen as one currency that could step up to the US dollar, to also play its share in the international financial market. And what we are seeing now is that the euro certainly was. It was not so much a crisis of the euro as a currency, but it is more, and this was also part of my presentation, it was more a crisis of the debt, a debt crisis. It was a reform crisis. In the Spanish case, it was a housing crisis and a banking crisis. So the currency itself was not so much the problem. The problem was much deeper within the economic system of the different member states who really had difficulties to be competitive. So what we are discussing right now is, of course, an approach that fits best to the different countries. Like I said, Ireland, Spain, Portugal, they're all doing really well. They're on the right track. Greece has difficulties. For me, as an individual, I believe that Greece will not be able to stay in the Eurozone. But I'm a minority opinion in my own fraction, in my own party. So I voted against another bailout program for Greece. But the majority and the Chancellor believe that it's the right thing to do and to keep the Euro currency zone together. So we will see how it ends up. Basically, all the measurements lay in the Greek field. They have to decide what they want. คือผมว่าเรื่องของกรีซเนี่ยนะครับมีประเด็นคำถามสุดท้ายเนี่ยคือว่ากรีซจะออกจากยูโรโซนไหมผมคิดว่านะครับคงจะไม่ออกนะครับเพราะว่าถ้าวันไหนกรีซออกยูโรจะแข็งมากนะครับเพราะว่ายุโรปไม่ต้องการให้กรีซอยู่นะครับเพราะว่าจะให้ค่าเงินยูโรมีเสถียรภาพดีแล้วก็ต่ำกว่าดอลลาร์อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใกล้เคียงกับดอลลาร์นะคือไม่สูงมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าประเด็นมันอย่างนี้ครับกรีซนี่ปัญหาใหญ่ของกรีซเนี่ยเราจะเห็นว่าก่อนที่จะมีวิกฤตซับไพรม์เนี่ยกรีซเป็นประเทศที่มีอัตราการเจริญเติบโตดีที่สุดประเทศหนึ่งของยุโรปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจนถึงทุกวันนี้นะคนกรีซไม่ใช่คนขี้เกียจคนเข้าใจว่าคนกรีซเป็นคนขี้เกียจนะครับ working hour ของกรีซนี่อยู่ในระดับหัวแถวของยูโรโซนเลยนะครับของคนทำงานในกรีซนะครับถือว่าดีมากนะครับปัญหาของกรีซมีเรื่องเดียวมี2เรื่องเลยคือ1มี black economy ประมาณ 50% ของเศรษฐกิจอันที่2มีคนที่หลบหนีภาษีเนี่ยอยู่ถึง40%กว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแล้วเงินส่วนใหญ่ก็จะไปฝากเงินในประเทศรอบๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นปัญหาคือกรีซเนี่ยปัญหาการคลังของกรีซเนี่ยนะครับเกิดจากคนไม่เสียภาษีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแก้ปัญหาเรื่อง tax evasion ได้เนี่ยนะครับก็จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยปัญหาของกรีซเนี่ยที่บอกว่ากู้เงินมาเมื่อ5 ปีที่4 ปีที่แล้วใช่ไหมกู้เงินมาหลายแสนล้านยูโรเนี่ยนะครับกู้มาแล้วไม่มีปัญญาจ่ายมาถึงขั้นต้องดีฟอลต์ล่าสุดเนี่ยนะครับก็เหตุผลเดียวคือว่าแผนการกู้เงินแล้วก็แผนการที่จะเพิ่มรายได้เก็บภาษีนี่ไม่สามารถจะบรรลุเป้าหมายได้ล้มเหลวในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ยังไม่รู้จะล้มเหลวต่อไปอีกแค่ไหนเพราะว่าต้องดูการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะว่าเข้าใจว่าจะมีการเลือกตั้งในปีนี้แล้วก็คิดว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าแผนการภาษีเนี่ยนะแผนการเก็บภาษีเนี่ยจะเป็นแผนการที่สำคัญที่จะทำให้ปัญหากรีซอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้นะครับปัญหาผมว่าประเด็นปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่โตคือไม่ใช่ว่าไม่ใหญ่นะครับใหญ่แต่ว่าประเด็นปัญหาจะทำมาแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่เท่านั้นเองเพราะว่าดูแล้วปัญหาอื่นไม่ได้มีปัญหาเพราะกรีซเนี่ยนะครับก่อนหน้าที่จะมีวิกฤตซับไพรม์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่GDP ดีที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปทีเดียวนะครับแต่พอมีปัญหาแล้วเขาก็เสียศูนย์นะไม่สามารถกลับมาได้เพราะว่าธุรกิจเขาเนี่ยที่เป็นธุรกิจหลักของเขามีอยู่3ธุรกิจที่จะเป็นรายได้ของประเทศเลยคือธุรกิจชิปปิ้งนะครับธุรกิจเทเลคอมแล้วก็ธุรกิจอะไรนะอีกอันทัวริส
ทั้ง3อันนี้เป็น Service Industry ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอธุรกิจเนี่ยนะโอกาสที่จะกลับมาเร็วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับขออนุญาตปิดการสัมมนาขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ในงานสัมมนามาเป็นเวลานานนะครับเป็นงานสัมมนาที่มีประโยชน์มากๆนะครับขอบคุณมากครับ